ยูเคยเปิดการแสดงหนังโป๊เป็นดาราหนังโป๊ในซาวน่าด้วย Black is big ค่อยๆมุดเข้าไปเข้าไปบานก็ไปพองออกข้างในแล้วก็โอ้เราไปไม่คุยต่อจนเขาจับคางเราขึ้นมา Where you from เราตอบว่าฟิลิปปินส์ไซส์ที่ big แต่ไม่ได้ hard รับได้ไหมเดี๋ยวฉันทำเองก็ได้ because I know I'm good at both Hello and welcome to I Can Teach ยินดีต้อนรับลูกสาวท่านทูตพิกตอนยอนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะตอนยอนนี่ it's a Thai name or it's not a Thai name เป็นชื่อภาษาไทยค่ะตอนยอนเนี่ยมันเป็นคำภาษาเหนือเหมือนคนเหนือไหมคะ ไม่เหมือน จริงๆ originally เนี่ยเป็นคนใต้ ชื่อเก่าของเราเนี่ยมันอาจจะดูแบบเทลไปหน่อยคือ แล้วชื่ออะไรอะ ชื่อเจมส์ ก็เลยแบบว่าตั้งชื่อใหม่เนี่ยให้เหมือนกับเป็นคนเหนือ มีผัวทุกประเทศทำได้ยังไง How do you do that แรงมากทำไมถึงเรียกว่าผัวเนี่ยจริงๆแล้วก็เป็นมิตรภาพเนี่ยแหละค่ะ หลายคนอาจจะชอบใช้คำนี้ว่าเป็นผัวของเราแต่ว่าโอเราก็ไม่ค่อยนับเท่าไหร่ ไม่ไหวกับโอแล้วทำยังไงเราถึงไปสร้างมิตรภาพกับคนแต่ละประเทศยังไงอะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันอาจจะ blame it on my beauty ก็ได้ โทษในความสวยของเขาอะ คือเราเนี่ยเป็นคนที่แบบชอบไปเที่ยวคนเดียวค่ะคิดว่ามันเป็นสิ่งที่เปิดโอกาสให้เราเนี่ยได้เจอกับคนใหม่ๆได้ง่ายฉะนั้นแล้วก็ไม่ยากเลยที่เราจะได้ผัว อย่า เวลาเราไปจัมป์ไปที่แต่ละประเทศแบบนี้ค่ะผู้ติดตามของเราก็บอกว่าแล้วผัวพี่ที่ประเทศนู้นล่ะประเทศ A ล่ะทุกคนคือผัวเราหมดเลยแต่ว่าไม่มีใครเป็นผัวที่เป็น official ผัวของเราในฐานะที่เราเป็นลูกของท่านทูต ค่ะ ที่เราไปแบบว่าเชื่อมสันทวายไมตรี ชื่ออะไรวะ สันทวะไมตรี แล้วเราต้องสันทวะไมตรี ค่ะ กับคนพื้นเมืองมีความกดดันไหมนี่คือคำถามนางงามเลยนะคุณกดดันไหมที่คุณต้องสันทวะไมตรีกับคนพื้นเมือง กดดันแบบ pressure แบบเนี้ยไม่มีแต่สมมุติถ้าเป็นการแบบกดและก็ดันเนี่ยอัลลาดไม่กดดันแบบ pressure คือเรารู้ตัวอยู่แล้วว่าเราสามารถทำได้ดี คือเรารู้สึกว่าเราไปเที่ยวเพราะเราต้องการสิ่งนั้น ฉะนั้นแล้วเนี่ยเราเตรียมใจจากบ้านอยู่แล้ว มันเป็น goal ของเราด้วยซ้ำ โอ้คือถือว่ายูเป็นคนที่ represent ประเทศไทยไหมคะ ก็ได้นะคะ เพราะพอเขาพูดถึงเราอ่ะเขาพูดถึงเราทั้งประเทศนะ คือจากประวัติจาก portfolio ของเราเนี่ยทุกคนการันตีเป็นเสียงเดียวกันว่าโอ้ good ทุกครั้งที่เราทำเนี่ยเราทำได้ดีมากๆแล้วก็ไม่ว่ามันจะเป็นแบบมี challenge ใดๆที่มันเกิดขึ้น challenge ด้วยโอ้ เรารู้สึกว่า baby I can handle it What are the example of challenge ที่เราเจอที่เราไม่ได้ prepare จริงๆเรา prepare ทั้งหมดแล้วค่ะ อาจจะเป็นเรื่อง size Oh my god หรือเปล่าสมมติถ้าเป็นเรื่อง size เนี่ยมีประสบการณ์หนึ่งครั้งกับ black Were you shocked Were you ตกใจไหม ไม่ช็อกไอแค่จะตบมือด้วยซ้ำว่า yes finally my first black Black is big it's big yes นะคะแต่ว่าโอ้มันไม่ได้ ก็เลย มันไม่ได้แข่งขนาดนั้นน่ะคือมันใหญ่จริง really ช่วยบอกปริมาณความยาวได้ไหมคะ เท่านี้ได้อะ ยาวอยู่เนาะ เนี่ยมันมีความแตกต่างกัน คือมันมีแบบเนื้อกับเลือด คือเนื้อเนี่ย I think มันคือเป็นประเภทของฝรั่ง ของฝ ของ รั่ง เวสเทิร์นไซส์ที่บิ๊กแต่ไม่ได้ hard หรือว่ามันแข็งแล้วมันมีอะไรมาหุ้ม มันเลยดูไม่ได้แข็งโป๊กอ่ะ ถูกแต่ในขณะเดียวกันมันเป็นมีอีกแบบหนึ่งคือเลือดของฝั่งตะวันออกของเรา เรารู้สึกว่ามันเต็มเปี่ยมไปด้วยเลือด แล้วมันก็แข็งจริงๆแบบมันตีแล้วมันเจ็บอ่ะพอเราไปเจอกับของคนดำถ้าเป็นเนื้อเนี่ยมันผ่านรูทเวลของเราเนี่ยมันก็จะค่อยๆที่จะแบบว่าค่อยๆมุดเข้าไปเข้าไปบานก็ไปพองออกข้างในโอ้ก็ไม่ได้ยากสักเท่าไหร่ กูจะไม่ไหวกับโอ้โหอยู่ในการแค่นี้ ก็เลย I want to know ยูชอบ local food ของประเทศอะไรที่สุด ช่วย rank แล้วก็ elaborate review ของยูได้ไหม ซึ่งจะเป็นอันดับหนึ่งเลยเนี่ยเราชอบคนเอเชีย โอเค ซูชิ ญี่ปุ่น ปลาดิบญี่ปุ่นถูกต้องค่ะ มันคือเป็นแบบสารฝันในวัยเด็ก โครงการแบบ my dream come true เราเนี่ยเติบโตมาจากแบบว่าสื่อญี่ปุ่นเยอะแยะมากมาย ฉะนั้นแล้วเนี่ยพอวันที่แบบว่าเราได้ไปอยู่ในสถานที่จริง ก็มีการเรียนรู้คำศัพท์ไม่ว่าจะเป็นที่เขาร้องกันคิบุชิคิไต เราเป็นคนร้องหรือเขาเป็นคนร้อง เขาเตรียมไปร้อง คือเราเตรียมไปร้อง โอเค ใช่ คือถูกต้องคิบุชิ ลองทำดิเป็น รู้สึกดีจังเลยเสียว คิบุชิอีไต
อิไตเจ็บ แล้วประเทศที่2คืออะไร เป็นไต้หวันละกัน โอเค ผู้ชายเขาแบบ man I feel like a woman yeah คือเขาทำให้เราแบบรู้สึกเป็นผู้หญิงคนหนึ่งละกันก็เลยแบบประทับใจแต่ถามว่าไซส์หรือว่าวิธีการเนี่ยแตกต่างกันมากไหมก็อาจจะไม่ได้แตกต่างกันมาก แต่สมมติถ้าจะมีความเฉดของความแตกต่างกันหน่อยเนี่ยมาอันดับที่3ไหมคะก็คือจีน จีนเนี่ยเราก็เตรียมเซตคำศัพท์ไปเหมือนกันคนจีนเนี่ยเขาจะชอบให้เรียกฝ่ายรุกเนี่ยระหว่างการมีเพศสัมพันธ์ว่าป้า เป็นคุณพ่อแดดดี ใช่ เรียกว่าป้า แล้วก็งัดคำศัพท์ออกมาใช้ว่าชอบป้า คืออะไรอ่ะ มันคือน่าจะแบบเสี่ยวมากคุณพ่ออะไรแบบเนี้ยแต่ว่าเราลองคิดในมุมของเขาบ้างสิว่าถ้าเขาได้ยินแบบคนต่างชาติแล้วพูดคำที่เขาไม่เอ็กเซกว่าจะได้ยินล่ะ ชอบมาก ชอบมาก ชอบมากก็ มันอาจจะตลกได้ซึ่งมันเป็นแบบนั้นจริงๆระหว่าง เขาขำเหรอ สวัสดีเขาอยู่แทนที่เราจะพูดว่าโอ้ good ว้าวเราคือพูดว่าว่าชอบป้าเขาหยุดเขายิ้มมุมปากเขาไม่ถึงกับขำออกมาแต่ว่าเรารู้แล้วแหละว่าเขายังมีความโพลาท์อยู่นะ ใช่เรารู้แล้วว่ากลับไปพี่ภาษาอังกฤษเถอะ ยูไปทำสุวรรณมาลีที่ซาวน่าญี่ปุ่นสุวรรณมาลีคืออีกอย่าง ถามทีมงานเลยค่ะ สุวรรณมาลีคืออะไรดอกทอง ต้องถามติช่าก่อนว่าติช่ารู้จักซาวน่าไหม รู้จักสิไปทุกวัน ว้าวซาวน่าเนี่ยวัฒนธรรมของเกย์เนี่ยมันจะ different นะ จริงเหรอมันไม่ร้อนเหรอ มันมีร้อนแค่ประมาณ 5-10% สถานที่เป็นซาวน่าแต่ the rest of the place อะมันไล่เขาวงกตสัดส่วนพื้นที่อื่นๆอะเขาไว้ทำอย่างอื่นกัน เป็นตึก 3 ชั้น 4-5 ชั้นแบบเนี้ย เหรอ แล้วมันมีความ แล้วเดินยังไงอะ ก็เดินได้เรื่อยๆ แต่ละชั้นมันก็จะมีแบบด่านแตกต่างกัน อย่างเช่น เป็นห้องมืด เป็นเมส มีห้อง private room นั่นคือคำว่าซาวน่าใน gay culture และคราวนี้เนี่ยกลับที่คำถามเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ คือด้วยความที่แบบเราเนี่ยบางทีสมมติถ้าเราทำพฤติกรรมแบบนี้ที่ไทยเนี่ยคนอาจจะจำได้หรือคนอาจจะรู้จักทำให้เราเนี่ยขาดความมั่นใจ มันเป็นสิ่งหนึ่งเหมือนกันที่ทำให้ตอนยอนเนี่ยชอบที่จะไปเที่ยวต่างประเทศ เพราะว่าเราสามารถทำตัวเร่นๆร่าน เรนเป็นสุวรรณพันนาได้ ๆจุดมาลีมันมีทริปหนึ่งค่ะที่เราไปที่ญี่ปุ่นก็ต้องไปลองหน่อยซาวน่าญี่ปุ่นว่าจะเป็นยังไง Right. เป็นซาวน่าลับอะไรแบบเนี้ยนึกออกปะคราวนี้เราก็ไปลองที่ซาวน่าลับนี่แหละเพราะมีคนรีวิวไว้ แล้วคราวนี้เราก็เห็นคนอยู่ประมาณ2 คนนี่แหละที่เขาพยายามด้อมมองเหมือนกันที่จะเข้ามาสถานที่อย่างนี้เราก็คิดว่าที่นี่แหละคงจะใช่เรามาถูกที่แล้วพอเปิดเข้าไปมันก็สมกับที่เป็นซาวน่าลับเพราะว่า มันคนน้อยมาก เขาบอกว่าคือซาวน่านี้มันจะแบบจะเจอแบบคนญี่ปุ่นแท้ๆอะไรแบบนี้เราจะแบบก็ได้เสิร์ฟlocal food ที่มันถูกต้องเลยนึกออกปะก็เดินไปสักประมาณแบบครึ่งชั่วโมงเลยละก็เริ่มเมื่อยเท้าแล้วมันเดินครึ่งชั่วโมงได้เหรอ we can live more than that เดินไปตั้งนานแล้วก็แบบยังไม่มีคนที่เราถูกใจสักทีเพราะคน choice มันน้อยซะเหลือเกินแต่เราดันไปเจอคนที่แบบยักยันจะเข้ามาในตอนแรกเอาคนนี้แล้วกันจับคู่กับเขาคราวนี้เราเริ่มบรรเลงบทเพลงแล้วสิ่งที่เราเรียนรู้ของวัฒนธรรมญี่ปุ่นก็คือเราเนี่ยอย่าแสดงตัวว่าเราเป็นต่างชาติเพราะเมื่อไหร่ที่แบบว่าเราเนี่ยแสดงตัวว่าเราเป็นต่างชาติแล้วพูดภาษาอังกฤษกับเขาเนี่ยคนญี่ปุ่นเขาจะแบบแบบว่าเขาแบบมี language barrier ฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็ใช้ body language ไปก่อนแต่ว่าพอมันถึงจุดที่แบบมันต้องมีการสอดใส่เข้ามาแล้วเนี่ยแปลว่ามันต้องถาม position ละใครจะรับบทรุกหรือใครจะรับบทรับมันก็ต่างคนต่างไม่มีใครพูดกันเราก็เลยรู้สึกว่าโอเคแหละการจุ๊บของเราเนี่ย foreplay ของเราเนี่ยมันพอจะมัดใจเขาได้แล้วเราก็เลยแสดงตัวไปแล้วก็ถามว่า where you from แล้วเขาตอบว่า Thailand พอรู้ปุ๊บหน้าเราเป็นยังไง ทำไมวะเราก็ยังไม่ได้บอกอะไรกันแอปลงกลับไปอมเหมือนเดิมจนเขาเนี่ยถามเรากลับว่า where you from แล้วก็อมเราไปไม่คุยต่อจนเขาจับคางเราขึ้นมา where you from เราเลยตอบว่าฟิลิปปินส์ I'm from Philippines แล้วเราก็ออกเลยเชื่อมากนะใช่เพราะว่าเสียงเธออาจจะได้ด้วยไงหน้าเราแบบมีความผสมของหลากหลายใช่เพราะอยู่เป็นลูกครึ่งอยู่แบบว่ามีความแบบพ่อเป็นทูตก็เลยแบบจริงๆพ่อเป็นฟาร์มเมอร์ด้วยซ้ำยูเคยเปิดการแสดงหนังโป๊เป็นดาราหนังโป๊ในซาวน่าด้วยอันนี้ก็เป็นอีกทริปนึงประทับใจก็คือที่เดียวกันนะคะญี่ปุ่นที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาเปิด24 ชั่วโมงเป็นไปได้ไงวะเป็นไปได้มันเป็นไปแล้วตาม culture ของเขาเวลาเกย์ไปเที่ยวเขาจะเลือกที่จะกลับเช้าเพราะว่าค่าแท็กซี่อะไรของเขาแพงกินเหล้าเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะไปไหนกันล่ะมานอนกันที่ซาวน่าคราวนี้เราเนี่ยก็แบบว่าเพิ่งเจอเพื่อนคนไทยเป็น new friend แต่เป็นคนไทยที่เพิ่งไปเจอที่ญี่ปุ่นเราปาร์ตี้กันสนุกมากตี 5แล้วเราไปท้าพิสูจน์ดีกว่าว่าคนญี่ปุ่นเขามานอนซาวน่าจริงหรือเปล่าพอเก็บของเสร็จปุ๊บเราก็แยกย้ายกันไปหาเหยื่อของตัวเองใช่ปะแต่ว่าพื้นที่ที่ห้องที่มันต้องใช้สำหรับการทำกิจกรรมเนี่ย
มันเต็มไปหมดแล้วเพราะคนเข้าไปนอนกันทำให้พื้นที่ที่เราจะต้องใช้เนี่ยมันเป็นแบบ public space คือเป็นตรงที่แบบคนนอนแบบเยอะๆแบบไม่อยู่ในห้องอ่ะแต่มันก็จะมีราวบันไดอยู่งั้นก็ตรงนี้แหละก็ไม่เป็นไรไม่มีคนไทยไม่มีใครรู้แล้วก็บรรเลงบทเพลงใช่ไหมคราวนี้มันเริ่ม happening ชอบที่มันมีบันไดแล้วมันตึกไทยเลยคนก็เริ่มตื่นออกมาแล้วก็มาดูเราเนี่ยอยู่ในที่ที่แบบมองออกไปเราเห็นเขาค่อยๆเห็นคนเดินเข้ามาแล้วมันพอจะเห็นลางๆแหละว่าเป็นใครเราเห็นแล้วเพื่อนเรากำลังเดินมา Oh no แล้วคราวนี้เราก็พยายามที่จะส่งซิกให้แล้วว่าแบบ อย่ามานึกออกปะเขาอาจจะไม่รู้เขาก็ค่อยๆมาเรื่อยๆแล้วความสารแนของเพื่อนเราเนี่ยเขาเข้ามาเรื่อยๆจนหน้าอยู่ประมาณเราตรงนี้แล้วแม่หนูเอง ก็เลยเป็นการแบบเปิดการแสดงสดต่อหน้าเพื่อนแล้วก็บอกว่าไปออกไปได้แล้วเราก็ยังโดนผู้ชายก็บรรเลงอยู่ข้างหลังใช่แต่เราก็ขับไปด้วย แล้วตอนนั้นคนดูมันมีความดูแล้วชักไปด้วยไหมหรือไม่ ชักเหรอนี่หรือเปล่าชักว้าวไงก็มีค่ะเพราะว่าเราแบบ มันมีอยู่แล้วแบบนั้นเพราะนึกออกว่ามันเป็นสื่อสดให้เขาดูเนี่ยความรู้สึกของการเป็นดาราของโป๊ปเป็นยังไงคะมันรู้สึกดีค่ะรู้สึกว่ามันสานฝันเราอีกหนึ่งฝันแล้วแต่ตอนที่เราได้อยู่ในบรรยากาศแล้วปุ๊บอ้าวเรามีออเดียนซ์ถ้าเป็นไปได้คือเราอยากให้เขาเนี่ยร่วมกันปรบมือ หลังจากที่เราเสร็จแล้ว Fun factซาวน่าเกย์เริ่มเป็นสถานที่นิยมของชาว LGBTQ มากขึ้นในตอนนี้ โดยทำหน้าที่เป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับชายรักชายในการพบปะและมีความสัมพันธ์ด้านเพศด้วยกัน ในประวัติศาสตร์ประเพณีการอาบน้ำสาธารณะมีตั้งแต่ศตวรรษที่ 6 ก่อนคริสตกาลในกรีกโบราณซึ่งมีบันทึกจำนวนมากเกี่ยวกับกิจกรรมรักร่วมเพศและการมีเพศสัมพันธ์ระหว่างผู้ชายด้วยกันในโรงอาบน้ำจนนำไปสู่การจับกุมจากเจ้าหน้าที่ครั้งแรกที่มีการบันทึกไว้ถูกย้อนหลังไปถึงศตวรรษที่ 15 ในเมืองฟลอเรนซ์อิตาลีซึ่งในยุคนั้นรักร่วมเพศยังถือว่าเป็นเรื่องผิดกฎหมายนั่นเองค่ะตอนที่เรากำลังจะแต่งหน้าพ่อแม่ลอยมามันเป็นยังไงคะตอนนั้นเป็นแบบตอนเด็กครั้งแรกที่เรารู้จักการช่วยตัวเองพอเรารู้จักการช่วยตัวเองในตอนเด็กแบบนี้แล้วพอเราทำแล้วพอมันจะเสร็จไม่รู้อะไรมันทำให้แบบเรารู้สึกว่าสิ่งที่เราทำอยู่มันผิดแล้วแบบมีหน้าพ่อหน้าแม่ลอยมาแบบนี้เราทำอะไรลงไปเนี่ยแต่ตอนนั้นเราแตกหรือยังไม่แตกแล้วแตกแล้วค่อยๆมากิลตี้ทีหลังใช่แตกแล้วค่อยกิลตี้ทีหลังแล้วสมมติว่าถ้าเกิดเขาเปิดประตูเข้ามาเราจะทำยังไงแกล้งผีเข้าอย่าทำนี่ไม่ใช่ตัวหนูส่วนอันนี้ไม่รู้นะแล้วก็แบบเฮ้ยทำอะไรเราทักนะแบบไม่ใช่ทำอะไรไม่สบายมันมีอะไรติดตรงนี้เป็นตะคิวกันตอนโตมาคือตอนเด็กๆตอนยังวัยรุ่นเนี่ยมีอารมณ์ตลอดเวลาตอนนี้ก็เป็นวัยรุ่นอยู่แปลว่าตอนนี้มีอารมณ์ตลอดเวลาเหรอตอนนี้หรอไม่ทิชาเขาไม่มีคือถ้าตรงๆเลยนะทำไมเสียงเป็นคนที่มีความต้องการทางเพศสูงเรื่องเพศพูดได้คือเป็นคนที่ชอบมีเซ็กส์มากแสดงว่าเงี้ยเลเวลไหนก็คือสมมุติถ้ามีโอกาสก็ให้มาเลยทันทีคือเราเนี่ยหลายคนชอบคิดว่าเวลามีเซ็กส์จะต้องเป็นเวลากลางคืน But that's not true สำหรับโยใช่เพราะว่าเราคือเป็นฟรีแลนซ์ฟรีสไตล์อยู่แล้วใช่ไหมเราสามารถ manage เวลาเองได้ถ้าเวลาแมทช์กันก็คือมาได้เลยเราไม่จำเป็นต้องรอเลิกงาน In one day สมมติ the most ที่อยู่คิดว่าอันเนี้ยมากที่สุดละ 3-4 รอบ4 รอบ 5 รอบไม่มีกี่วันถึงคิดว่าเริ่มนานละถ้ามันเป็นไปได้ก็คือแบบทุกวันหรือวันเว้นวันแบบเนี้ยกำลังโอเคเหมือนกับวันนี้มีเรื่องคะวันนี้วันนี้ก็หานะคะ เห็นว่าเป็นคนให้ความสำคัญแล้วก็ให้โอกาสกับคนในการด้วยคือเราให้โอกาสคนทุกคนที่อยากจะเข้ามามีเซ็กกับเราคือไม่ว่าคุณจะเป็นรุกหรือเป็นรับโอเคคือใน appearance แบบนี้ติช่าจะคิดว่าตอนยอนเป็นผู้หญิงสมมุติถ้าถอดวิกออกถอดขนตาอะไรออกเนี่ยตอนยอนก็เป็นเกย์คนหนึ่งครับ ซึ่งพอโลกของเกย์แล้วเนี่ยบทบาทของเราเนี่ยมันลื่นไหลได้เสมอไม่ว่าจะเป็นคุณจะเป็นรุกหรือเป็นรับแต่ว่าในการที่เราเวลคัมไม่ว่าคุณจะเป็นรุกหรือเป็นรับแล้วเนี่ยเราก็มีเกย์ของเราด้วยคืออย่างเงี้ยจะเงียบไปเลยแบบหลายคนบอกว่า size doesn't matter but for me it's really matter อันไหนคือเริ่มใหญ่ละโอเคเอาจริงนะ normal เลยที่พอจะทำให้เรายิ้มได้เมื่อเปิดออกมา ยิ้มได้เมื่อเปิดออกมาเนี่ยคือ54โอเคนะสมมติถ้า52ก็โอเคได้แต่สมมติถ้า49เนี่ย49มันก็เล็กแล้วแหละในขณะเดียวกันสมมติถ้าไซส์คุณไม่ได้มาตรฐานของเราเนี่ยทำยังไงดีล่ะคุณรับได้หรือเปล่าโอเคถ้าเรารู้แล้วว่าถ้าไซส์นี้เนี่ย
เธอพาฉันไปถึงสวรรค์ไม่ได้เธอเป็นรับได้ไหมเดี๋ยวฉันทำเองก็ได้ because I know I'm good at both ถ้าไม่เชื่อก็คอมเมนต์มาได้เลยคนที่เคย ซึ่งตอนนี้มีคนคอมเมนต์100 คนนะคะอยู่ชอบเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ในการลุกหรือการรับ มีแม้ที่แบบว่า preference ชอบแบบนี้นิดนึงมากกว่า Actually เนี่ยเราเกิดมาเป็นนางเอกอยู่แล้ว เราก็อยากเป็นรับ แต่ว่าถามว่าจากคำที่ว่าไงไม่เลือกงานไม่อยากจน ไม่เลือกไม่อดตาย ประสบการณ์โชคโชนแบบนี้ ค่ะ You never have a boyfriend ไม่เคยมีผัว officially ทำไม คือถ้าจะมีอ่ะมีได้สำหรับเราอ่ะหนึ่งในประเทศของเราก่อนหอยรุนติช่า หอยรูดค่ะ ติช่าหอย แข รุน กหอยรูดทำไงดี มันเป็นเพราะว่า mindset ของเราเมื่อก่อน เรารู้สึกว่าพอเราแต่งหญิงปุ๊บหาคนที่จะมาเก็ตเราอะยากเก็ตความแบบโอ้เราเจอเธอร่างผู้ชายเป็นเกย์อ้าวจริงๆเธอแต่งหญิงหรอกหรือบางคนก็ไม่โอเค ทำไมการแต่งหญิงทำให้มันยากหรือไง ภาพลักษณ์ของเราในออนไลน์ที่เขาเห็นเนี่ยโอ้ยคุณตลกจังคุณแต่งหญิงบ่อยมากเขามองเราเป็นคนตลกไปแล้วก็เวลามีเซ็กส์เขาอาจจะขำอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าถามว่าคนที่แบบโอเคกับการมีเซ็กส์กับเราโดยที่แบบเขารู้ว่าเราคือใครไหมแบบเนี้ยมันก็มีอย่างเช่นเรามีเซ็กส์กันเสร็จแล้วเรากำลังแบบล้างตัวเช็ดตัวหน้ากระจกเขามาซ้อนออกมาข้างหลังเราแล้วก็มากระซิบข้างหูเราว่าเมื่อคืนเราดูเธอรีแอคนางงามอยู่นะ เราแต่งเฉพาะตอนทำงานเป็นแบรนดิ้งของเราที่เราจะแต่งหญิงใส่วิกแบบเนี้ย โอเค แต่ตัวตนชีวิตการใช้ชีวิตของเราก็คือเป็นผู้ชายเป็นเกย์คนหนึ่งในตอนณเวลานั้นเนี่ยเราคิดว่าคงจะหมดหวังแล้วแหละมีแฟนคนไทยแต่ว่าพอเราใช้ชีวิตเราเจอคนที่แบบเขาโอเคกับเรา ในทุกรูปแบบของเราไม่ว่าร่างเกย์ของเราที่เขาเจอเขามีเซ็กส์แฟนตาซีด้วย หรือว่าในชีวิตการทำงานของเราที่แบบเราแต่งหญิงเขาก็ซัพพอร์ตคนแบบนั้นมันมีอยู่ มีจุดอิ่มตัวแม้เกี่ยวกับเซ็กส์อะ คิดว่าในอนาคตอันไกลนี่ว่านี่ยังต้องการเซ็กส์เยอะอยู่เหมือนเดิมเพราะว่าตั้งแต่ครั้งแรกที่ไอรู้จักการมีเซ็กส์อะจนถึงตอนนี้ไอยังไม่รู้สึกว่าวันไหนไอไม่ต้องการเซ็กส์เลยฉะนั้นแล้วเนี่ยแนวโน้มของมันก็คือน่าจะเป็นไปได้เรื่อยๆไม่มีเซ็กที่มันทำให้อิ่มไปเป็นวันเลยเหรอแบบโอ้โหอันนี้แบบไม่ไหวขอพักนิดนึงอย่างเงี้ย ก็อาจจะมีแต่ว่าเว้นวัน2 วันเราก็อยากแล้วคือคนส่วนมากคนที่มีปิกาจูก็แล้วกันเขาคิดว่าวิธีเดียวในการป้องกันคือถุงยาง แต่มันไม่ใช่ the only way มันมีอะไรอีก what's more ของเกย์เนี่ยหรือว่าของคนทั่วไปเลยมีตัวช่วยก็คือ PrEP กับ PrEP PrEP เนี่ยคือเป็น pre มันจะเป็นยาที่แบบว่าเรากินไปก่อนเพื่อเป็นการสร้างเกราะป้องกันให้เราเมื่อเวลาเรารับเชื้อมาโอเคเป็นการบิ้วเกราะอยู่ในตัวเองวันที่แบบว่าเกิดถุงแตกขึ้นมาแล้วคนนั้นอาจจะมีความเสี่ยงอะไรต่างๆเนี่ยเมื่อเรามีเกราะแบบนี้อยู่ในตัวก็จะทำให้เปอร์เซ็นต์ในการติดเชื้อก็น้อยลงซึ่งเปอร์เซ็นต์ในการที่มันช่วยเนี่ยมันช่วยเยอะมากๆเลยนะคะต่อไปคือ PEP เนี่ยคือยาที่กินฉุกเฉินหลังจากที่ไปเสี่ยงมายูไม่ได้กินเพลฟไปก่อนแต่วันนี้โอ้ถุงแตกโอ้อีกแล้วตายแล้วทำไงดีก็มีเป๊ปตัวนี้ที่จะเข้ามาช่วยยับยั้งได้ต้องกินภายในกี่ชั่วโมง72 ชั่วโมงเพราะว่าไอเคยมีประสบการณ์เป็นเพราะครั้งหนึ่งที่แบบเราไปถุงแตกนี่แหละเราไปถุงแตกที่ภูเก็ตเพราะเรากลับบ้านไปแบบใช่ปะแล้วคราวนี้กลับบ้านไปเยี่ยมพ่อแม่ก็ยังแรด whatever วันนี้ลาอะไรสักอย่างของเขาสุวรรณมาลีตอนนั้นเราเป็นเด็กแล้วแบบทำไงดีจบแล้วชีวิตฉันเราเจอแบบองค์กรที่แบบเขาช่วยดูแลเกี่ยวกับเรื่องเซ็กส์แบบนี้ค่ะพูดได้ไหมคะแบบฟ้าสีรุ้งเป็นองค์กรแบบของรัฐบาลอะไรค่ะไม่คนรู้บางทีคนอาจจะไปเสิร์ชได้ไงใช่เราโทรไปหาเขาแล้วก็พี่สตาฟเขาช่วยเราดีมากเขาบอกว่าหนูเราสามารถรับยาที่คลินิกที่ภูเก็ตได้ซึ่งแต่ว่าราคามันก็ค่อนข้างสูงเพราะเป็นเอกชนแล้วตอนนั้นเราเป็นเด็กทำยังไงเขามีเวลา72 ชั่วโมงให้เราตีรถกลับจากภูเก็ตไปเรียวนะถ้าตีรถกลับยังถูกกว่าไปซื้อยาที่ภูเก็ตอีกเหรอถูกขอถามได้ไหมเท่าไหร่จะได้รู้ตอนนั้นนะถ้าจะไม่ผิด 5,000 ตีรถกลับมา700 บาทมาตรวจเลือดต่างๆแล้วก็รับเพลฟที่ศูนย์ฟ้าสีรุ้งเนี่ยคือฟรีเราไม่สามารถให้เขาส่งไปรษณีย์มาให้เราได้เลยเหรอไม่ได้เพราะมันต้องไปเช็คเนาะเขาไม่สามารถส่งไปเรื่อยเผื่อเราไปขายอะไรอย่างเงี้ยโอเคมันต้องเช็คเลือดของเราก่อนอะไรแบบนี้นะคะซึ่งการรับยาเพลฟเนี่ยก็จะต้องทานติดต่อกัน28 วันให้ตรงเวลาพี่ทีมงานเขาก็แนะนำเราต่อว่าน้องรับเพลฟต่อไหมเพลฟก็คือเป็นการสร้างเกราะแล้วเราก็เลยรู้แล้วตระหนักรู้ได้ว่าการที่เราป้องกันตัวเองเนี่ยมันสำคัญก็เลยแบบดูแลตัวเองโดยการทานเพลฟตลอดใดๆก็แล้วแต่นะคะไม่ว่าเราจะมีเพลฟมีเกราะป้องกันอยู่ในร่างกายเราแล้วเนี่ยก็ต้องใส่ถุงด้วยเพราะเพลฟมันป้องกันการติดเชื้อ HIV แต่ว่าไม่ได้ป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์อื่นๆฉะนั้นแล้วใช้ถุงร่วมด้วยก็จะเป็นมั่นใจปลอดภัยคูณ 2ค่ะ
เย้โอเคนะคะก็ฝากด้วยนะอันนี้คือเป็นความรู้ดีๆอ่ะมันก็จะมีการแชร์ประสบการณ์สนุกแต่ว่ามันจะมีความรู้ดีๆอย่างนี้ก็ไปใช้ก็ดีกว่าสุดท้ายแล้วขอให้ฝากผลงานหรือฝากช่องทางการติดตามหน่อยค่ะค่ะก็ฝากด้วยนะคะสำหรับคอนเทนต์ของตอนยอนซีรีส์ลูกสาวท่านทูตการท่องเที่ยวผจญภัยของตอนยอนไปในประเทศต่างๆแล้วก็เจอมิตรภาพใหม่ๆอาจจะไม่เป็นผัวก็ได้ซึ่งมิตรภาพของเราไปดูได้ที่ไหนคะคือบอกไม่ได้ใช่ไหมได้ค่ะตอนยอนทำเป็นคลิปน่ารักค่ะเป็นแนวแบบไปท่องเที่ยวจริงๆอาจจะมีโมเมนต์ต่อแต่แบบไม่18 บวกค่ะ80 บวกก็ฝากไปติดตามด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็น TikTok Facebook IG Twitter YouTube @TONYON_ ค่ะนี่เดี๋ยวเราขึ้นในตรงนี้นะคะก็ฝากติดตามด้วยค่ะแล้วใครที่ชอบเอพิโซดนี้นะคะก็ฝากกดไลค์ subscribe กดแชร์ด้วยนะเป็นมีความหมายต่อช่องเรามากเราอุตส่าห์ชวนแขกที่สนุกมาทำสคริปต์เตรียมตัวอะไรต่างๆนะคะมันมีความหมายต่อทุกคนเนาะเราก็อยากให้คนมาติดตามคนที่เราตั้งใจทำคอนเทนต์ดีๆนะคะก็ฝากด้วยค่ะบ๊ายบาย see you next time บ๊ายบายอีกแล้วสาวๆเคยเป็นไหมคะตอนเป็นประจำเดือนเนี่ยรู้สึกเปียกแฉะอับเหม็นขอแนะนำนี่เลยค่ะ Flow Days เป็นถ้วยอนามัยนะคะที่ใส่ตอนเป็นประจำเดือนค่ะทำมาจากซิลิโคนทางการแพทย์ 100% นะคะนิ่มแบบนี้เลยไม่ต้องกลัวนะคะไม่เจ็บเลยใส่ได้12 ชั่วโมงนะคะคือใส่ได้ทั้งวันเลยถ้วยหนึ่งนะคะใส่ได้ 3-10 ปีเลยค่ะประหยัดเงินแล้วก็ลดขยะไปได้เยอะมากใครที่สนใจอยากได้ Flow Days นะคะไปที่ Lazada Shopee TikTok ได้เลยค่ะที่ Flow Days หรือว่าติดตามเราทางโซเชียลมีเดียต่างๆนะคะฝากด้วยค่ะ Flow Days Live with confidence ชีวิตเราอ่ะมันพอมันเจอกับสิ่งนี้เยอะมันเหนื่อยมันคือต้องหาเรื่อยๆอ่ะมันเหนื่อยมันเศร้าพอเราย้ายสถานที่อยู่ไปเรื่อยๆใช่ปะปีนี้เราอยู่ห้วยขวางปีนี้เราอยู่สาทรเราเริ่มรู้สึกว่าในแอเรียนี้เรากินหมดแล้วเนี่ยแล้วเรารู้สึกว่ามูฟแล้วแหละมันเคยให้เราทำตัวไม่ professional ไหมเคยไหมไม่เจอคนที่แบบทำงานแล้วไม่ควรจะไปต่อกันแต่ไปต่ออะไรเงี้ยโอ้ไม่เพราะว่าเนี่ยไม่ได้อยากมีเซ็กส์ในตอนที่เราแต่งหญิงso ฉะนั้นแล้วเนี่ยเราไม่สามารถมีเซ็กส์กับการแต่งหญิงได้เรารู้สึกว่าเวลาเรามีเซ็กส์อะเราอยากมีเซ็กส์ในร่างเกย์ฉะนั้นแล้วเนี่ยเมื่อไหร่ที่เราทำงานในการแต่งหญิงถามว่าเราชอบคนนั้นได้ไหมอะไรแบบเนี้ยเราชอบได้แต่เราคงจะไม่กีแข่งระหว่างทำงานโอเคเพราะว่าเรารู้ว่าเราอยู่ใน position หนึ่งที่แบบไม่อยากให้เขามา turn on เรานะตอนนี้ใช่